ตอนแรกนี่คือดีใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเหลือไว้คนที่2คนที่3แน่ๆเลยแต่ว่าพอเหลือตัวเดียวนี่แบบท้อเลยค่ะก็รีบโทรหาคุณหมอเลยคุณหมอบอกว่าคือน้ำเชื้อมันไม่ได้จริงๆไงปล่อยมานาน5 ปีแล้วค่ะก็ตั้งแต่แต่งงานมาปีแรกก็รู้แล้วแหละว่าสามีอสุจิเป็น0แต่ก็พยายามมีธรรมชาติมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่สำเร็จก็เคยเหมือนแค่ไปตรวจน้ำเชื้อเฉยๆเอาอสุจิแฟนไปตรวจเพราะว่าอย่างตัวฝนเองไม่ได้เป็นอะไรเลยอะค่ะก็เลยลองไปดูว่ามันเป็น0แต่เราก็ปล่อยธรรมชาติเรื่อยๆไปก็มีพี่ที่ทำงานที่เดียวกันนะคะเขามาทำ IUI ที่คลินิกพามที่นี่แล้วก็สามารถสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกก็เลยเลือกมาทำที่คลินิกพามที่นี่ค่ะอย่างเคสฝนเนี่ยคือสามีเก็บสเปิร์มแล้วมันเป็น0ก็คือต้องทำอีกซี่ได้อย่างเดียวเลยอะค่ะไม่สามารถมีได้เลยอย่าง 100% ก็คุณหมอก็บอกให้พักผ่อนเยอะๆแล้วห้ามเครียดเด็ดขาดเลยไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะไม่ได้แบบตามขนาดที่คุณหมอเขาต้องการนะคะ18-20 มิลนะคะก็เลยต้องพักผ่อนกันทั้งคู่เยอะๆเลยผลก็คือด้วยความที่ว่าอายุยังน้อยอะค่ะไข่สมบูรณ์ก็เก็บได้ทั้งหมด63 ใบอะค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่าใช้ได้จริงประมาณ40 ใบหลังจากที่ผ่ามาแล้วก็เหมือนตัวมันก็น้ำเชื้อก็ไม่ค่อยวิ่งอะค่ะพอผสมกันแล้วอะเหลือแค่ตัวเดียวที่สมบูรณ์นะคะผสมทุกใบอะค่ะก็วันแรกอะผสมกันแล้วได้29 ตัวแล้วพอวันที่5คือน้องก็ยังไม่ฟักตัวก็ต้องรอ Day 6พอ Day 6เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าเหลือ3 ตัวนะจะตรวจโครโมโซมไหมก็เลยจับตรงตัวหมดเลยทั้ง3 ตัวก็สรุปว่าเหลือที่ว่าสมบูรณ์เพียงตัวเดียวก็กลับไปก็แฟนก็เหมือนพอเขาเดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเลือดซึมนิดหน่อยแต่ถ้าอย่างเขาก็ไม่หนักเขานอนพักได้ไงแต่อย่างฝนอะยังเก็บไข่ได้เยอะมันเหมือนพอไข่ออกไปปุ๊บน้ำมันก็จะมาแทนนะคะก็เหมือนเป็น OHSS อะค่ะก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล4 คืนเพราะว่ามันหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกอะค่ะหนักเลยค่ะคุณหมอก็จะให้อยู่ที่กรุงเทพแต่พอดีว่าสะดวกอยู่ที่บ้านนะมันก็หายใจไม่ออกแน่นแล้วก็เวลาเราเดินอย่างเงี้ยหลับเลยหลายรอบเหมือนกันจนไม่ไหวแล้วต้องโทรมาหาพี่พยาบาลบอกว่ารีบไปโรงพยาบาลเลยอะค่ะก็ไปโรงพยาบาลเขาก็ให้อดน้ำงดอาหาร3 วันนะคะเพื่อที่เหมือนจะให้ขับออกทางปัสสาวะให้น้ำมันออกไปให้หมดอะค่ะถ้าไม่ไปนี่คงช็อกแน่ๆเลยด้วยความที่สมบูรณ์เกินไข่เยอะก็ไม่ดีตอนแรกนี่คือดีใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเหลือไว้คนที่2คนที่3แน่ๆเลยแต่ว่าพอเหลือตัวเดียวนี่แบบโอ้ยท้อเลยค่ะก็รีบโทรหาคุณหมอเลยคุณหมอบอกว่าคือน้ำเชื้อมันไม่ได้จริงๆไงก็คิดเลยว่าลุยเลยตัวเดียวอะค่ะก็กะว่าทำครั้งเดียวนี่แหละเอาให้รู้เรื่องไปเลยว่าได้หรือไม่ได้อะค่ะก็คือว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็กะว่าอยู่กัน2 คนตายายอย่างเงี้ยค่ะช่วง7 8 วันแรกก็นอนพักผ่อนเยอะๆเลยค่ะวันที่9พยาบาลโทรมาถามว่าได้จุ่มมั้งหรือยังก็เลยบอกว่ายังเลยค่ะก็หลังจากที่พยาบาลโทรก็เลยลองจุ่มดูมันก็ไม่ขึ้นก็เลยเครียด จากที่ไม่เครียดเลยก็พอไม่ขึ้นปุ๊บก็กะว่าเดี๋ยวมาเจาะเลือดทีเดียวเอาให้รู้เรื่องเลยดีกว่าก็คือพอเจาะเลือดแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าตั้งครรภ์แต่ว่ามันเหมือนแบบจากที่คนอื่นเขาประมาณ 100% ขึ้นที่ว่าตั้งครรภ์แน่ๆของเรามันเพิ่งจะ70อะค่ะก็อีก3 วันคุณหมอก็ให้มาดูใหม่จาก3 วันก็ขึ้นมาเป็น530ก็คือว่าขึ้นเยอะมาเรื่อยๆเลยอะค่ะก็คือตอนนี้ตรวจน้องก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วโหแบบลุ้นมากเลยเพราะตัวอ่อนก็เกรดไม่ค่อยดีก็เลยต้องลุ้นสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือน้องก็หัวใจก็เต้นดีอะค่ะทุกอย่างคุณหมอก็บอกว่าดีปกติก็ดีใจอะค่ะโอ้โหก็บนไว้หลายที ก็คุณหมอคือน่ารักมากเลยค่ะเป็นกันเองคือเวลาที่เราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่ต่อหน้าเขาเราไม่มีคำถามไงเราคิดไม่ออกแต่พอกลับบ้านนี่คือคำถามเยอะแยะเลยก็คือเราก็สามารถไลน์มาหาเขาคือคุณหมอก็จะรีบตอบทันทีเลยอะค่ะก็คือรีบโทรมาหาเลยส่วนพี่พยาบาลก็น่ารักเลยค่ะในช่วงที่เข้าโรงพยาบาลไปประมาณ 4-5 วันที่เป็น OHSS พี่พยาบาลนี่โทรเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะคือเขาเป็นห่วงไง ก็คือเขาก็อยากให้เราอยู่ที่นี่จะได้ดูแลแต่เราก็ไม่สะดวกไงพี่เขาก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ